จริงๆเป็นแค่เรื่องที่สองที่เราได้ทำงานร่วมกันก็สนุกมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ยากมันก็แบบว่าไปจับมือด้วยกันแล้วก็ไปลุยกับสถานการณ์เฉพาะหน้าใน31วันที่เราต้องเจอกันในกอง ก็คือดีแต่ว่ามันไปยากเรื่องคาแรคเตอร์ใช่มันก็คือเป็นเคมีใหม่ๆที่มันไม่ได้เหมือนเหมือนเซนต์กับชินใน High School Phenemy อันนี้ก็จะเป็นพีทกับนิรันดร์ที่เป็นแบบคนที่ไม่เคยรู้จักกันแล้วก็แบบมาเจอกันแล้วก็เป็นอะไรใหม่ๆหมดเลยอะไรเงี้ยใช่ที่มันไม่เหมือนเดิม สวัสดีครับสกายนะครับรับบทเป็นนิรันดร์ครับสวัสดีครับผมนันนี้ครับรับบทเป็นพีทครับก็จริงๆก็เป็นภาษาจีนครับในคำว่าโอเนี่ยเป็นเหมือนกลุ่มคนโลกสมมุติที่พวกเราได้สร้างขึ้นครับก็คือเป็นชื่อของกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งที่เป็นอูซึ่งเป็นบุคคลที่สามารถเชื่อมต่อกับฟ้าดินแล้วก็ยืมพลังมาใช้เพื่อทำบางสิ่งบนโลกใบนี้ได้เป็นโชคชะตาที่บังเอิญทำให้เราสองคนได้มาเจอกันก็คือเหมือนนิรันดร์ไปทำภารกิจแล้วก็บังเอิญเจอพีทที่บ่อนตามเทรลเลอร์นะครับแล้วก็ด้วยความที่เขามีพลังปีศาจในตัวเขาเลยสามารถมองเห็นเหยาได้ ซึ่งอาชีพเราด้วยความเป็นอูอ่ะคือตอนนั้นเราเป็นภารกิจคือการปราบเหยาได้เงินก็เลยชวนเขามาแบบว่าเป็นเหมือนลูกมือเพราะเขาแบบว่ามีปีศาจในตัวแล้วก็มีพลังชกต่อยเก่งมาทำภารกิจร่วมกันครับก็นิรันดร์ก็จริงๆตามชื่อเรื่องเลยเป็นอูเป็นบุคคลเนี่ยครับที่สามารถเชื่อมต่อกับฟ้าดินแล้วก็ยืมพลังจากธรรมชาติมาใช้เพื่อทำภารกิจบางอย่างได้อย่างในเรื่องก็จะมีแบบเห็นว่าปราบสิ่งชั่วร้ายที่เรียกว่าเหยาเทรลเลอร์ที่เห็นคือมันเป็นเซี่ยวของเซี่ยวมากๆในเรื่องใช่ในแต่ละดีเทลจริงๆมันจะมีอะไรที่เยอะและมากกว่านี้อีกหลายเท่าเลยรู้จักโมโนโลกไหมครับแบบเวลาต้องพูดแบบว่า conversation ที่เป็นแบบว่าภาษายาวๆแล้วก็เหมือนพูดคนเดียวซึ่งพารากราฟหนึ่งมันก็จะแบบ7-8บรรทัดก็เป็นอย่างนั้นประมาณ2หน้าแบบภาษาจีนก็มีคือมันยากเพราะว่าเราไม่ได้คล่องแคล่วภาษาจีนคือก็รู้ประมาณนึงแต่ว่าก็เรียนมาตั้งแต่เด็กแล้วมันก็อ่านออกแค่พินอินอันที่เป็นตัวอักขระจีนเงี้ยก็ไม่ได้อ่านออกซึ่งในเรื่องก็ไม่ได้แบบมีเวลาเรียนเยอะขนาดนั้นก็เลยส่วนใหญ่จะอาศัยวิธีท่องจำคือจำความหมายคร่าวๆแล้วก็จำคำไปเข้าสมองแล้วก็ค่อยไปเล่นออกมาซึ่งก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานในการแบบว่านวดให้มันเข้าหัวเพราะบางครั้งแบบมันมีแบบ technical problems ต่างๆที่ทำให้เราต้องจำบทจีนภายใน1 วันอย่างเงี้ย1 วันก่อนถ่ายซึ่งมันแบบยากมากคือเครียดแบบนอนไม่หลับคือแบบด้วยความทุนเดิมเราเป็นคนแบบย้ำคิดย้ำทำอยู่แล้วแบบจำได้แล้วก็จะเอาอีกคือหลังๆภาษาไทยก็ยังไม่เท่าไหร่มันแบบมันเป็นภาษาบ้านเราไงตอนหลังก็แบบปล่อยวางเรื่องความย้ำคิดย้ำทำได้แต่พอเป็นภาษาจีนมันสิ่งใหม่ๆแล้วมันก็จะมีความกลัวความแพนิคแล้วแบบนอนแล้วจำได้แน่หรือยังเนี่ยกลับมาเปิดดูแล้วก็ท่องอีกใน1 พิธีอย่างเงี้ยก็จะมีแบบการขอยืมพลังจากฟ้าดินแล้วก็มันจะมีแบบคำสั่งยืมพลังมาพลังอยู่ในตัวเราแล้วสั่งปราบขอดีๆขอให้แบบว่าออกไปจากคนนี้นะสมมุติออกสิ่งชั่วร้ายจงออกไปจากคนนี้นะก็ขอดีๆไม่ได้ก็สั่งด่าทออะไรก็มีซึ่งในเรื่องก็จะแบบมีอุปกรณ์สิ่งที่ยากใช่ไหมก็มีอันนี้เรื่องภาษาใช่ไหมแล้วก็เรื่องของการทำพิธีกรรมแล้วก็เรื่องของ emotional ในการ direct สื่อสารไปแบบมันค่อนข้างยากตรงที่มันแบบว่าไม่ได้แสดงความรู้สึกออกมาตรงๆด้วยความที่มันเป็นอูแบบเข้าใจโลกเข้าใจสัจธรรมของชีวิต
มันก็เลยแบบว่าเหมือนมันมีความปลงอะไรบางอย่างด้วยแบ็กกราวด์ผสมกันออกมา มันก็เลยจะยากเวลาสื่อสารออกมา ว่าให้คนดูรู้ว่าตัวละครมันรู้สึกอะไรอยู่พีทก็จะเป็นคนพีทเป็นปีศาจอ่ะพีทคือปีศาจครับใช่พีทจะมีปีศาจอยู่ในร่างกายอะไรเงี้ยก็ใช่มันก็เลยจะมีหลากหลายอารมณ์พีทจะเป็นคนที่เหมือนชีวิตนี้ไม่เอาอะไรละเพราะว่ามีหลายๆเรื่องที่แบบค่อนข้างแบบเกิดเรื่องไม่ดีกับเขาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยเป็นคนหัวร้อนอยู่แล้วก็ยิ่งมีปีศาจอยู่ในร่างมันยิ่งแบบทวีคูณไปอะไรเงี้ยคือเรื่องนี้ใช้พลังเยอะมากเพราะว่าใช้พลังเยอะมากจริงเยอะมากเพราะไม่ว่าจะเป็นแอคชั่นหรือว่าด้านอารมณ์แล้วด้านแบบสมมุติว่าอยู่ๆหัวเราะอีก2 วิมาคือตุ้มเลยได้เลยอะไรเงี้ยเราก็จะเชื่อว่าคืออันนั้นมันไม่รู้เป็นวิธีไหนนี้นะคือเราก็จะเชื่อว่าเรามีปีศาจอยู่ในร่างในการถ่ายทำเราก็จะคุยก่อนถ่ายทำเราก็จะคุยกับเขาเราคุยว่าประมาณว่าเดี๋ยววันนี้เราต้องใช้นายนะมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความเชื่อเยอะครับใช่เราก็พยายามหาอะไรที่มันรีเลทกับตัวเองแบบว่าความเชื่ออะไรที่เราไปดูแล้วเราสามารถจำมาได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบเหมือนเราคุยกับร่างว่าประมาณว่าขอกเจี๊ยกขอกขอเขาคุยกับลิงไงเขาเป็นลิงพูดภาษาอะไรภาษาคนเราก็พูดให้เราเข้าใจเราพูดเหมือนเราเป็นหนึ่งเดียวกับเขาแล้วอะไรเงี้ยเราก็พูดมาว่าขอวันนี้ขอให้แบบออกมานะแบบออกมาให้แบบให้เต็มที่ที่สุดนะไม่ว่าจะอะไรเงี้ยก็ออกมานะอะไรแค่นี้มันจะเป็นเหมือนความเชื่อของผมณตอนเล่นคือพื้นฐานคือปีศาจเขามีเราไม่สามารถไปคือปีศาจเขาเป็นปีศาจที่มีชื่ออยู่แล้วครับมันเป็นปีศาจที่แบบมีชื่ออยู่ในปัจจุบันที่โลกก็เคยได้ยินอะไรเงี้ยแต่ผมได้แต่ยังพูดไม่ได้ก็คือเราไม่ได้ดีไซน์อะไรเราแค่ไปศึกษาพฤติกรรมของสัตว์ไปศึกษาพฤติกรรมของลิงเราไปดูความ aggressive เรามาปรับใช้ในการที่เป็นพีทยังไงหรืออะไรเงี้ยใช่เราก็จะมาดีเทลตรงนี้กับพอเราเป็นร่างปีศาจเนี่ยเราก็มาแบบรู้สึกว่าสิ่งที่เขาถ่ายทอดทำออกมาโดยที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คือถือว่าเป็นการกระทำของเขาเราก็ไม่ได้แบบมาจัดว่าฉันต้องแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยใช่ยากมันก็เป็นเรื่องความเชื่อกับความยากของอันนี้คือเป็นด้านแอคชั่นใช่เพราะว่ามันจะเป็นแอคชั่นแบบเราเป็นมนุษย์หนึ่งเป็นปีศาจด้วยคือเป็นมนุษย์แอคชั่นอีกแบบเป็นปีศาจแอคชั่นอีกแบบอะไรเงี้ยแล้วก็ท่าทางอะไรเงี้ยใช่เล่นบูด้วยใช่ครับบูมันก็จะบูหนักครับว่าเรื่องนี้เป็นบูที่จริงจังที่สุดในชีวิตนันนี้แล้วเป็นบูแบบว่าแทบจะ 100% คือ 100% เลยเป็นบูเหมือนแบบเหมือนผมคือผมแอบบ่นตัวเองว่าแบบเอาฉันเป็นจาพนมแล้วตอนเนี้ยคือมันท่าทางอะไรเงี้ยคือด้วยความที่เราก็ไม่ได้แบบเราไม่ได้เก่งบู๊อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ต้องแบบไปเรียนรู้ท่าทางแบบผมนะต้องไปเล่นเกมต่อสู้ดูท่าทางทำเองที่บ้านเพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาที่แบบไปเวิร์กช็อปแบบไปฝึกแบบเอาท่าที่ถูกต้องอะไรเงี้ยคือเราก็ต้องทำเองหน้ากระจกหรืออะไรต่างๆนานาที่เราต้องฝึกเราอาจจะแบบมีไกด์ท่าจากผมก็ไปศึกษาใน YouTube หมายถึงว่าแต่เป็นศึกษาท่าเกมที่เกี่ยวกับลิงด้วยอะไรเงี้ยใช่แล้วก็พอมาแอคชั่นจริงคือเราก็ได้ไปเวิร์กช็อปว่าคิวนี้แบบต้องต่อยไปต่อยคนนั้นคนนี้ไปคนนี้มาต่อยอะไรไงแต่ว่าส่วนเรื่องร่างกายท่าทางคือจะเป็นเราเลยใช่เขาจะไม่ได้มาไกด์ว่าแบบท่าต้องแบบนั้นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยไม่คือเขาแค่จะบอกว่าต่อยซ้ายหลบตรงนี้บล็อกอย่างนี้นะอะไรแบบบล็อกนะแล้วต่อยนะอะไรเงี้ยเตะเราก็จะเล่นด้วยความเป็นอินเนอร์เราใช่มีพลาดบ้างไหมสอนเบื้องหลังจริงๆมันแอคชั่นมันมีพลาดอยู่แล้วครับมันมีบ้างมันคือด้วยความที่มันยาวแล้วต่างคนแบบสมมุติผมจำแบบมันก็ต่างคนต่างพลาดครับมันมีบ้างนิดๆหน่อยๆจำได้เลยพวกผมไม่มีแอคชั่นกันเองแต่ว่าจำได้ว่าผมมาหลังนานี้วันนั้นแล้วมาถึงเฮ้ยทำไมนานี้คางดโดนเตะเท้าเข้าคางใช่นานี้คางดำเท้าแบบเล่นสุดปึ้งแล้วจะมีปลาหมอคางดำที่นานี้คางดำเป็นนานี้คางดำเฮ้ยชื่อเท่เหมือนกันนะนานี้คางดำนี่มันเป็นเรื่องปกติแหละของการแอคชั่นแต่ว่านั่นแหละความยากมันคือเรื่องพลังเพราะว่าอย่างที่คืออันนี้ถ่ายตั้งแต่
เช้าจนถึงเย็นอะแอคชั่นอยู่แค่ซีนเนี้ยใช่แบบแล้วมันเป็นลองเทคคือมันเป็นแอคชั่นความยากของมันคือเขาไม่ได้ถ่ายแบบว่า สมมุติว่าเขาถ่ายเป็นคัดๆอะมันมีอยู่ครับแต่เขาต้องเอาลองเทคด้วยแล้วคือลองเทคแบบทุกครั้งอะไรเงี้ยแล้วมัน ทุกคมันรั้งที่ฉาก มันเป็นแอคชั่นที่ยาวอะครับแล้วตัวไหนมันจะเป็นเรื่องของเรื่องอารมณ์ด้วย ตัวพีทก็เป็นตัวที่อารมณ์แบบแปรปรวนสุดๆอะมันแบบแปรปรวนมากๆครับมันเลยแบบโหหลายเรื่องกับ เราต้องเล่นเป็นคนสองบุคลิกตัวหนึ่งตัวต้องเล่นเป็นปีศาจตัวหนึ่งต้องเล่นเป็นตัวเอง มันไม่ได้เป็นเชิงสองบุคลิกขนาดนั้นนะครับมันก็คือเป็นพีทแหละแต่แค่พอมันเป็นอีกร่างหนึ่งเราก็จะอยู่ที่ว่าเป็นในเวอร์ชันไหนเวอร์ชันที่ไม่รู้ตัวกับเวอร์ชันที่อยู่กับเขาได้ไม่ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราต้องรอดูครับ คือเรื่องเนี้ยตอนนี้บอกกับพี่เทรนเนอร์บอกว่าเรื่องนี้ผมต้องใช้พลังมากคือพี่เทรนไงก็ได้ให้ผมถึกง่ายๆคือให้แบบมันอยู่ได้ทั้งวันอ่ะแต่คือล่าสุดคือนั่นแหละอย่างที่บอกคือแอคชั่นเรื่องนี้มันหนักสุดในชีวิตตรงที่ผมใช้พลังหมดจริงๆอันนี้คือหมดแบบว่ารู้แล้วว่าจะต้องเตะแต่ขาผมไม่ยกแล้วอ่ะจริงมันยกไม่ขึ้นเลยครับมันแบบมันก้าวไม่ออกแล้วมันไปไม่ได้แล้วอ่ะแต่ก็ฝืนแบบแบบโอ้โหไม่ไหวเลยจริงๆใช่ครับคือเรื่องนี้คือยอมรับเลยว่าใช้พลังแบบหมดตัวแล้วหมดแบบหมดก๊อกเลยถ้าผมอยู่เฉยผมจะเซฟเลยผมเก็บไว้เลยแล้วค่อยมาแบ่งใช้เป็นช่วงถ้าใช่สมมติว่าจะถ่ายเดี๋ยวรู้แล้วว่าจะถ่ายก่อนถ่ายผมก็จะนั่งอยู่เฉยไม่อะไร เหมือนทำสมาธิ ใช่ครับ แล้วเก็บได้จริงป่ะแล้วใช้งานได้จริง นี่ ป่ะ ผมรู้สึกมันจริงนะสำหรับผมทุกเรื่องที่เอามาใช้รู้สึกเหมือนเป็นเรื่องสุดท้ายด้วยกัน ก็เรื่องนี้ก็จะเล่นกับเรื่องโชคชะตาใช่ก็เป็นโชคชะตาที่นำพาคนสองคนมาเจอกัน แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคเรื่องราวทำให้ความสัมพันธ์มันบียอนขึ้นไปอีกคือเรื่องนี้ด้วยความที่เริ่มต้นมันไม่ได้รู้จักจากความเป็นเพื่อนใช่มันคือถ้าตามเรื่องอ่ะมันคือผมเป็นเจ้านายเขาเป็นลูกน้องอ่ะเขาเป็นลูกจ้างเราเขาเป็นคนจ่ายเงินให้เขา มันเป็นเจ้านายแบบไหนเรื่อง เป็นแบบบอสฉันขยันเชือดนี่ใช่ป่ะมันมีเรื่องนี้ป่ะใช่ป่ะคุ้น ไม่ดี ๆนี่ เล่นครับจริงเล่นครับ ใช่ป่ะคุ้นๆแต่เราไม่ได้โรคจิตนะในเรื่องเราเป็นแบบว่า เราเป็นยังไง เจ้านายยังไง เป็นเจ้านายยังไง เป็นเจ้านายที่เป็นอู เอางี้ถามลูกน้อง ลูกน้องเจ้านาย เป็นเจ้านายยังไงเขาเป็นเจ้านายแบบไหนในเรื่องนะ พูดไปจะสปอยไงไม่เอาดีกว่ารอดู เดี๋ยวเขาตัดออกให้ มันทำให้เกิดหลายเรื่องราวในนั้น อยากบอกอะไรเมื่อกี้ถ่ายเสร็จมาอยากบอกอะไรเจ้านายคนนี้ ว่าอ๋อ มันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า มันเก่งอยู่แล้วทำไมไม่ช่วยวะแม่งเอ้ยอะผมแบบทำไมวะทำไมปล่อยให้พีททำอยู่อย่างนี้อะไรเงี้ยใช่ เราแบบรับลูกน้องมาใช่ไหม ไม่ต้องใช้งาน เราก็ต้องมีบททดสอบไงรับมาเราก็ต้องแบบว่าเป็นเด็กฝึกงานแล้วผ่านโปรไหมมันก็ต้องมีบททดสอบอยู่ดีๆมาได้เงินเดือนเลยมันก็ ไม่ได้ หรือได้ใจทำแบบประเมินแล้วอารมณ์ร้อนเป็นยังไงติดเรื่องการคุมสติ หมายถึงพีท อันนี้เดี๋ยวส่งไปอย่างนี้ก็ต้องเล่นอย่างนี้แหละอะไรนะครับเขาแบบมีปีศาจในตัวไงจริงๆเขาปลอดภัยกว่าเราอีกเราไม่ได้มีใครปกป้องเลยเขามีปีศาจอยู่ในตัว เรียกว่าเป็นภัยอันตรายครับจะมีใครปกป้องมาโอ้โหตัวอันตรายเลยตอนเนี้ยผมอยู่ในฐานะปกป้องเขานี่แหละในเรื่องเนี่ยจนปกป้องจนแบบโดนคนเดียว แบบว่าตัวเองบ้างนี้เหรอ ทำไมแบบพูดไม่ได้แต่ ไม่เป็นจริงๆมันสลับเป็นปกป้องคือไอ้พีทอย่างเงี้ยจะปกป้องนิรันดร์ในเรื่องของกายภาพแต่เราเป็นแบบว่าสายเวทไงแล้วก็มี เขาแบบไหนอะเรายังไงท้องมน ใช้พลังจิต ที่เรียกว่าปกป้องแล้วเป็นไง ปกป้อง ส่วนใหญ่เล่นคนเดียวครับแล้วเวลารับก็
มันจะแยกกันรับอ่ะมันไม่ได้เล่นด้วยกันไม่ได้ส่งอารมณ์ด้วยกัน ใช่ ก็จะมีความยาก มีใครคอยช่วยข้างๆมาแม่ในการส่งอารมณ์หรือว่าอะไรเงี้ยเวลาเล่นคนเดียว ช่วยตัวเองเลย คือจริง ๆ ก็จะมีแบบทีมงานมาส่งไดอะล็อกแหละแต่เขาก็ส่งไดอะล็อกอย่างเดียวไงเขาไม่ได้แบบว่า มันไม่ได้เป็นเรื่องอารมณ์อะครับใช่ อารมณ์ไม่มีแต่จะเป็นลมมามี มันร้อนมากพอถึง CG แล้วโอ้โหไฟอ่ะ แต่ละวันไม่เหมือนกันเลยอะสภาพแต่ละวัน คือเรื่องที่แล้วนานนี้เข้าโรงพยาบาลเรื่องนี้ผมเข้าโรงพยาบาล จริงเหรอ สลับกัน เพราะอะไรเพราะอะไร อ๋อก็จริงๆก็ใช้พลังเหมือนกันนั่นแหละด้วยความที่มันหลายอย่างอ่ะตอนนั้นถ่าย3 วันติดแล้วแบบอาหารเป็นพิษ ตั้งแต่แบบเช้าอ่ะ10 โมงแล้วเป็นวันที่แบบต้องขึ้นบริกอ่ะเอาถ่ายเป็นแบบพวกซีนรถอ่ะแล้วก็ต้องไปถ่ายแบบตามถนนใหญ่แถวแบบร่มเกล้ากรุงเทพพีทาซึ่งแบบรถมันเยอะมากแล้วก็ท้องเสียตั้งแต่เช้า จนมาถึงค่ำอ่ะถ่ายจบประมาณ4 ทุ่มหรือเที่ยงคืนไม่รู้อ่ะแล้วก็ปรากฏไม่ไหวละเลยไปแอดมิดตอนตี 2แล้วก็ไปเจาะเลือดตรวจแล้วเป็นเหมือนแบบแบคทีเรียในเลือดมันเยอะก็เลยอาหารเป็นพิษแล้วก็ไข้ขึ้น40 องศาอย่างเงี้ยก็เลยนอนไปคืนหนึ่งแต่ดันเป็นวันที่ต้องถ่าย3 วันติดแล้ววันนั้นเป็นวันแรกตอนแรกทีมงานก็แบบยกกองไหมแต่แบบคือมันช่วงสุดท้ายของซีรีส์ก็จะปิดกล้องอยู่แล้ว มันฮึบเหรอ มันฮึบอะมันแบบมันไม่ไหวแล้วอะเพราะว่าแบบมันนานเกินไปแล้วเรื่องนี้จริงๆคือตามกำหนดเดิมอะต้องปิดกล้องตั้งแต่กุมภานี่โหเมษาตอนนั้นอะนอนไปไม่ถึง24 ชั่วโมงก็ตี 2ถึงประมาณ10 โมงอะก็เช็คเอาท์เรียกว่าเช็คเอาท์ว่าโรงพยาบาล ออกโรงพยาบาลไหม ออกจากโรงพยาบาลแล้วตอนแรกหมอไม่ให้ออกหมอขออีกคืน มาคอยขึ้น แบบเผื่อเป็นอะไรอะ แต่เราบอกหมอว่า หมอ ไม่ได้ ไม่ได้ครับ ผมก็ขอเหมือนกันขออีกวันเลยเกือบครึ่งปี ตั้งแต่พฤศจิกา5-6 เดือนครับ โอ้ 5-6 เดือน อะไรนะครับ ถือว่าช้าหรือว่าเร็วขนาดนั้น ช้านะ เพราะว่ามันเอพิโซดมันไม่ได้เยอะมากอ่ะมันประมาณ EP นะ 8-9 EP เทคนิคปัญหาต่างๆครับเยอะ มีต้องขึ้นสลิงอะไรกันบ้างไหม โอ้งั้นต้องถามฝั่งนี้เลยครับ รอดู อันนี้ชอบไหม ไม่ชอบครับเจ็บ เจ็บเลย คือไม่ได้เกี่ยวกับว่าที่สูง กลัวด้วย กลัวด้วย แต่ด้วยความที่เราต้องเป็นพีทไง เราก็จะกลัวไม่ได้เราเป็นลิง ใช่ แต่ตอนเล่นอะเจ็บ เจ็บ ใช่มุมนั่นแหละครับเพราะไหนๆก็รู้แล้วขึ้นสลิงเนาะ เฮ้ยเมื่อกี้ยังไม่เฉลยมึงตอนนี้มึงเฉลยแล้วตอนนี้แหละ ไม่เป็นไรเล่าเลยขึ้นสลิง แต่ผมก็ไม่เคยขึ้นไง มันก็แบบแบบมีพลาดบ้างอะไรเงี้ย โดนสลิงฟาดขาแบบช้ำบวมแดงง่วงอะไรอย่างเงี้ยใช่ เรื่องที่แล้วผมได้ขึ้นสลิงเรื่องนี้นานนี้ขึ้นสลิงแทน อ๋อจากเรื่องที่แล้วกับเรื่องนี้คือสลับมาแบบนี้ ใช่ใช่ อ๋อ คือดีแล้วให้เขาแอคชั่นเพราะเขาแบบนันนี้เขาแอคชั่นท่าสวยไง เอาถ้าเทียบกันอ่ะเวลาแอคชั่นอ่ะผมจะเป็นสายถึกเล่นเราไม่เหนื่อยแต่ถ้าไม่ได้สวยเท่าเขา อ๋อเขาคื คือ อเล่นมันกี่เรื่องแล้วแอคชั่นมันกี่เรื่องแล้ว 2 เรื่อง ก็เรื่องที่แล้วกับเรื่องเนี้ยแล้ว 2 เรื่องเท่ากันนะ ตอนเรียนโคคุณไม่ได้แอคชั่นเลยเหร ไม่ อ ได้แอคชั่น ไม่แอคชั่นแอคหน้าอย่างเดียวนะจริงๆเป็นแค่เรื่องที่ 2 ที่เราได้ทำงานร่วมกันก็สนุกมันดีมันสบายใจกันอยู่แล้ว มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ยากมันก็แบบว่าไปจับมือด้วยกันแล้วก็ไปลุยกับสถานการณ์เฉพาะหน้าใน31 วันที่เราต้องเจอกันในกอง31 คิวไงกองนี้1 เดือนพอดีที่ได้เจอกัน ไม่ที่สกายบอกก็คือดีแต่ว่ามันไปยากเรื่องคาแรคเตอร์ใช่มันก็คือเป็นเคมีใหม่ๆที่มันไม่ได้เหมือนเซนต์กับชินใน High School Frenemy อันนี้ก็จะเป็นพีทกับนิรันดร์ที่เป็นแบบคนที่ไม่เคยรู้จักกันแล้วก็แบบมาเจอกันแล้วก็เป็นอะไรใหม่ๆหมดเลยอะไรเงี้ยใช่ที่มันไม่เหมือนเดิมต้องรอดูผมว่าการทำงานเหมือนเดิม แต่ว่าเรื่องของตัวละครก็จะส่งต่อลงกันแบบใหม่ใช่ นานี้คิดว่านานี้รู้จักสกายมากขึ้นไหมตอนนั้นทำงานร่วมกันเรื่องที่ 2 มันก็มากขึ้นนะมันก็
มันก็รู้จักแบบหมดเท่าที่ผมรู้อะหมายถึงว่า คือผมไม่รู้นะว่าสกายแบบมีกั๊กอะไรหรือเปล่าแต่ผมมารู้จักสกายเท่าที่ผมรู้แบบ ก็รู้คิดว่ารู้เยอะอยู่แล้วจะคิดว่ารู้เยอะแล้วนะ 100%รู้เขากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว สำหรับผมเชื่อว่าผมรู้100%แต่ผมไม่รู้ว่าสกายให้ผมรู้กี่เปอร์เซ็นต์ เขาอาจจะมีพัน เขาอาจจะมีสัก200แล้วแต่สำหรับผมถ้าสกายมี200ผมก็จะคิดว่าตัวเองรู้200เข้าใจไหมอะไรประมาณนั้นสรุป10 ใครมันจะมี สรุปให้รู้ คนปกติที่ไหนจะไปนั่งคิดว่าเพื่อนเรารู้จักคนกี่เปอร์เซ็นต์ คุณคิดว่าคุณรู้จักเขา100ไหม เต็มเท่าไหร่อ่ะ เต็ม100 ผมก็เผื่อเขามี200อีกอะผมว่าผมรู้จักเขาดีกว่าเขารู้จักตัวเอง โอ้โห ยังไง คือผมรู้จัก อะไรนะ คือสกายอธิบายว่าผมรู้จักเต็ง100แต่สกายรู้จักผม300เลย อธิบายสิ ผมรู้ว่าเขาคิดจะทำอะไรในขั้นต่อไป เลยเหรอ อย่างเช่นตอนนี้เขาจะทำอะไร ตอนนี้เหรอถ้าผมดักอะไรเขาไปก็เอาอีกแล้วเราจะแบบเล่นเวตัดพ้อ จริงไหม มีบ้าง ไม่ทีมเดียวกันซะละอันนี้มันคาแรคเตอร์เขาค่อนข้างชัดเจนไง เล่าให้สกายเยอะด้วยผมแบบมีอะไรสกายถามปุ๊บผมก็พูดเหมือนผมก็พูดหมดอ่ะ ไม่เก็บไม่ปิด ใช่บางทีมีเรื่องอยากเก็บ แต่ไม่เก็บ แต่ก็เผลอพูดไปหมดเลยใช่ สกายกั๊กคนเดียวเลย ไม่ได้การแต่ผมไม่ค่อยถามอะไรเขาไงผมแบบถ้ามีอะไรที่อยากรู้จริงๆผมก็จะถามเขาก็จะบอกมีพี่ฮิรันเท่ๆครับไม่ค่อยหา โอ้พี่อะไร อ้าวใครเป็นบอดี้การ์ดลืมตาครับ อันนั้นเผลอ ครับตอบเฉย ครับ ผมอยากมีความลับตลอด ใช่แต่ ทุกคนรู้หมด แต่ติดตัวจริงๆคุณไม่ได้นี่คุณมีความลับเลยเหรอนะนี่ ผมคิดว่าผมมีนะ แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมทุกคนรู้ แต่คิดว่ามันเป็นความลับของผมไงไม่ฝากทุกคนเก็บไว้ด้วย เวลาผมบอกกับสกายอ่ะสกาย ตายแล้ว เก็บไว้หน่อยนะ นี่ห้ามบอกใครนะ แต่แม่งผมบอกสกายแล้ว งงจัง เราฟังเขาไหมเวลาเขาบอกห้ามบอกใครนะ ฟัง แล้วตอบไหม ก็เก็บเป็นความลับแค่2 คน แต่เขาบอกว่าเป็นความลับไงหมายถึงว่าเขาบอกเป็นความลับนะเขาคิดกับตัวเองไงว่ามันเป็นความลับนะแล้วบอกสกายทำไมวะนี่คือความหมายของเขา เราเก็บความลับเขาไว้เยอะไหม โอ้ความลับเหรอ เขามาฝากเอาไว้เยอะไหมกี่เรื่อง ก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าเขาแชร์ความลับกับใครบ้าง ถามนานี้ว่าสกายเป็นคนที่รู้ความลับนานี้เยอะสุดนะ เยอะสุดครับ เพราะผมมีอะไรผมก็บอก ใช่ ไม่รู้ว่าหมดไหมไม่รู้ตัวนะแต่ว่าด้วยความที่ผมเจอสกายบ่อย แล้วก็ใช้ชีวิตกับสกายเยอะ มันก็เลยแบบ มันมีอะไรมันเลยแชร์กันใช่ ถ้านาวันนี้ถามว่าสกายกับนานี้ความสัมพันธ์สนิทกันแค่ไหน ผมว่ามันตอบเป็นตัวเลขไม่ได้หรอก ใช่ มันก็เหมือนเราก็รู้จักกันไปเรื่อยๆอ่ะใช่ ก็แค่เนี้ยเท่าที่เห็นนั่นแหละเท่าไหร่ก็ไปประเมินค่ากันเอง ให้ใครเป็นคนประเมิน คนดูสิครับ ถ้าตอนนี้เท่าที่รู้จักมาตอนนี้เราห่วงอะไรเขามากที่สุด ห่วงอะไรมากที่สุด เยอะเลย เยอะเฮ้ย เอาหลักๆเอาหลัก โตแล้วนะ ห่วงอะไรที่สุดเหรอผมก็น่าจะเรื่องความใส่ซื่อของเขาแหละตอนนี้ดีขึ้นเก่งขึ้นแบบว่าหลายๆอย่างเขาก็แบบพัฒนามาไกลมาก จากวันแรกที่เจอกันก็แบบบางครั้งทันคนแล้วนะมีดัก เก่งขึ้นแล้ว ดักทางคนได้ ตอนนี้ผมยังโดนหลอกเลยสั่งของปกติ แต่ไม่ค่อยอยากมาบอกใครแล้วบ่อย ของ แล้ว ไม่ตรงปกลิ้นจี่ปลอมจากออฟจุมพลพี่ออฟก็ไปสักลิ้น สั่ง จี่ ไปแล้วเขาก็ชิ่งเลย โอ้โห เอาโอนได้เลย ออฟจุมโดนหลอกก็ใครบนโลกนี้ก็โดนหลอกได้ พี่ออฟแข็งแกร่ง แล้วนานี้อะ ห่วงอะไรสกายไหม ผมก็ห่วงทุกเรื่องแหละ เอาง่ายๆเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรของเขาบางทีเขาอาจจะแบบร่างกายเขาก็ต้องแบบมีป่วยบ้างอะไรเงี้ยคนเราเป็นมนุษย์ครับ ก็เลยแบบนั่นแหละรู้สึกว่า ต้องดูแลตัวเองดี บางทีก็แบบไม่ให้แบบเวอร์เกินเลยแบบว่าไม่ดื้อเกิน
ใช่แต่สกายไม่น่าโดนหลอกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่เขา เขาภูมิเยอะ เขาค่อนข้างไวใช่เขาแบบค่อนข้างแบบไวต่อคนอ่ะใช่เขาแบบเขาเก่ง ไว้ต่อคน ทันคนใช่ พวกเราตัวแทนทีมงานนักแสดงนะครับก็ขอฝากซีรีส์อูนะครับทุกวันอังคารเวลา 20:30 ทางช่อง GMM25 นะครับแล้วก็รับชมย้อนหลังได้ที่ วิวนะครับเวลา 3:30 นะครับเริ่มตอนแรกวันอังคารที่ 5 พฤษภาคมนี้นะครับแล้วเจอพวกเรานะครับ โอเคขอบคุณค่ะ